เดี๋ยวเรามาต่อกันในสไลด์นิดหนึ่งค่ะเอาละค่ะมาดูสไลด์เลยนะคะคุณครูรักนักเรียนจึงตามใจนักเรียนเล่านิทานให้ฟังต้องนานเนี่ยค่ะนักเรียนนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเอาเรามาดูต่อค่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนบทขยานหลักในเรื่องราวของอะไรเอ่ยแมวเหมียวกับฝนตกแดดออกนะคะมันมีเพลงนะคะเพลงบอกว่าเช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นที่หน้าห้องเรียนเสียงพวกเราอ่านเขียนพวกเราอ่านเขียนตำรับตำราแล้วคุณครูก็สอนให้ท่องวิชาแล้วก็บอกเราว่าท่องอักขยานสิจ๊ะคนดีท่องอักขยานสิจ๊ะคนดีอ้าวมาท่องอักขยานพร้อมกัน1 2 3เป็นหนักหนารูปร่างปากเปียเป็นหนักนอเป็นรูปร่างปากเปียเป็นนอไม่ขาดกรนักเป็นนักหนานะคะร้องเรียกเหมียวเดี๋ยวก็มาเขาแกล้งโอ้น่าเอ็นดูจังตาแป๋วๆเห็นไหมคะน่าเอ็นดูไหมคะแมวนะคะทำตาหลับตาปิ๊บๆเลยนะคะรู้จักเอารักข้ามระวังควรนับอันนี้เป็นบทอักขยานแมวเหมียวใช่ไหมคะเจ้าแมวเหมียวนั้นมีรูปร่างคะว่องคล่องแคล่วว่องไวนะคะนักเรียนคะเวลานักเรียนท่องบทอักขยานนั้นคุณครูมีทำนองซึ่งฟังแล้วไพเราะนักเรียนฝึกท่องบทอักขยานแบบทำนองสนอได้ไหมคะเดี๋ยวเรามาลองสักครั้งหนึ่งดีไหมคะลองมาลองท่องบทแมวเหมียวนะคะจากฟังนะนักเรียนฟังนะมาท่องพร้อมกันเพื่อความไพเราะของบทร้อยกรองเป็นมรดกตกทอดของมานะคะบทอักขยานบทหลักระดับประถมศึกษาแมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันแมวเอ๋ยแมวเหมียวรูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนาร้องเรียกเหมียวเดี๋ยวก็มาเขาแข่งเขาขาน่าเอ็นดูรู้จักเอารักเขาต่อตั้งข้ามซ้ำนั่งระวังดูควรนับว่ามันกระตันอยู่พอดูอย่างไว้ใส่ใจเลยค่ะเรื่องราวของเจ้าแมวเหมียวนั้นเป็นเรื่องราวที่ความกตัญญูของใครคะของใครคะนักเรียนของเจ้าแมวหน้าที่ของแมวทำอะไรเอ่ยใครทราบบ้างคะหน้าที่ของแมวทำไมคะจับหนูนั่นเองนะคะด้วยความกตัญญูนะคะเอามาอีกหนึ่งบทนะคะเป็นบทอักขยานนะคะอีกหนึ่งบทเป็นบทอักขยานเลือกฝนตกแดดออกเอามาอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3เดี๋ยวก่อนค่ะคำว่าควรครางนั้นเป็นคำยากสำหรับนักเรียนนะคะควรครางนั้นหมายถึงร้องรำพันไปเรื่อยๆด้วยความหนาวเช่นโอ้โหหนาวแล้วอะไรเงี้ยเป็นคำว่าควรครางนะคะขอพักสักวันนะคะต่อไปค่ะ1 2 3ต่อค่ะ
นะคะนักเรียนอ่านได้เดี๋ยวมีบทเป็นทำนอง ให้นักเรียนได้ฝึกไปหัดอ่านนะคะในช่วงปิดภาคเรียนนะคะในช่วงปิดภาคเรียนนักเรียนจะได้ไปฝึกนะคะมาดูค่ะฝึกนะคะฝึกการท่องบทอักขยานหลัก ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนกกระจอกแหลกใจพบบินไปไม่รู้หนทางไปพบมะพร้าวนกหนาวครวญครางที่มะพร้าวใจกว้างขอพักสักวันฝนตกแดดออกนกกระจอกพักผ่อนพอหายเหนื่อยอ่อนบินจรพายพันขอบใจผีมะพร้าวถึงคราวช่วยกันน้ำใจผูกพันไม่ลืมบุญคุณแล้วกันนะคะนักเรียนได้ทบทวนในเรื่องของบทอักขยานหลักแล้วนะคะตอนนี้คุณครูให้การบ้านนะคะนักเรียนคะคุณครูให้การบ้านนักเรียนไปคัดนะคะการบ้านฟังให้ดีนะการบ้านนักเรียนไปคัดไทยมาคำว่ากระตันยูนะคะคำว่ากระตันยูบรรทัดละ2คำนะคะกระตันยูกับคำว่ามีน้ำใจมีน้ำใจนะคะแมวเหมียวมีความกระตันยูส่วนอีกบทหนึ่งก็คือนกมะพร้าวมีน้ำใจนะคะไปคัดกันบ้านมานะคะ2คำแรกคำว่าอะไรคะกระตันยูคำที่2มีน้ำใจจำได้ไหมคะจำได้นะคะฉะนั้นวันนี้คุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆด้วยหัวใจด้วยความรักทั้งนักเรียนต้นทางและปลายทางนะคะขอให้นักเรียนโชคดีพบกัน